오늘 성경 말씀 잠언 24장 16절 한 절만 읽겠습니다. จะขออ่านในพระคำสุภาษิตบทที่ 24 ข้อที่ 16 ข้อเดียวนะครับพระคำสุภาษิตบทที่ 24 ข้อที่ 16 ข้อเดียวครับเพราะคนชอบทำล้มลง7 ครั้งแล้วก็ลุกขึ้นอีกแต่คนชั่วร้ายจะถูกความลำบากยากเย็นคว่ำลง 오전에 말씀을 좀 이어서 하려고 읽었습니다. ก็ผมอ่านพระคำนี้เพื่อที่จะพูดถึงพระคำต่อเนื่องจากเมื่อเช้านะครับ 자, 재앙이 어떤 사람에게 오냐? ภัยพิบัติเนี่ยจะมาหาคนแบบไหนครับ 원망이 어떤 사람에게 오냐? คำบ่นเนี่ยมาหาคนแบบไหน 근심, 두려움이 어떤 사람이 오겠습니까? ความกังวลเนี่ยจะมาหาคนแบบไหนครับ 술에 취해 있는 사람들에게 온다는 거죠. ก็ได้บอกว่าจะมาหาคนที่เมาเหล้าอยู่ 여러분이 사람들을 미워하는 거, การที่ทุกคนเกลียดผู้คน 원망하는 거, หรือว่ามีคำบ่น 왜 이런 생각 속에 우리가 살아야 됩니까? ทำไมเราถึงต้องอาศัยอยู่ในความคิดเหล่านี้ครับ 왜 우리가 미움을 못 이깁니까? ทำไมเราถึงไม่สามารถเอาชนะความเกลียดชังได้ 그 미움을 품고 살잖아요. เราคือเก็บความเกลียดชังนั้นเอาไว้ครับ 왜 미움을 품고 삽니까? ทำไมเราถึงเก็บความเกลียดชังเอาไว้ 우리가 술에 취해서 살고 있기 때문에 그런 미움을 이기지 못한다는 얘기인데요. เพราะว่าเราเนี่ยเมาเหล้าอยู่เราเลยไม่สามารถที่จะเอาชนะความเกลียดชังเหล่านี้ได้ 근데 문제는 뭐냐면 แต่ปัญหาก็คือ 자기가 술을 취했다 이런 마음이 없는 거예요. ไม่ได้มีความคิดที่ว่าตัวเองกำลังเมาเหล้าอยู่ครับ 자, 제가 이제 24장 1절 2절을 읽어보면요. ถ้าเกิดว่าอ่านในสุภาษิตบทที่ 24 ข้อที่ 1 ที่ 2 นะครับ 자, 또 읽고 또 말씀을 나누겠습니다. เดี๋ยวจะอ่านแล้วเดี๋ยวเราก็จะพูดต่อนะครับ อย่าคิดลิษยาคนชั่วหรือปรารถนาอยู่ร่วมกับเขา เพราะว่าใจของเขาคิดประกอบการทารุณและริมฝีปากของเขาพูดการประทุษร้าย 2절에 뭐라고 그랬습니까? ในข้อที่ 2 ได้พูดไว้ว่ายังไงครับ 그들은 누구예요? เขาคือใครครับ 이 술에 취한 사람을 얘기하는 거예요. พูดถึงคนที่เมาเหล้า 그들은 뭘 품고 있다고요? เขาเหล่านี้เก็บอะไรไว้ครับ 강포를 품고 있다. คิดประกอบการทารุณ 근데 자기가 강포를 품고 있는지도 몰라요. แต่ว่าคนเหล่านี้ก็ไม่รู้ว่าตัวเองคิดการประกอบการทารุณไว้ด้วยซ้ำครับ 그러면서 그 입술에는 잔해가 가득한 거죠. และที่ริมฝีปากของเขาพูดการประทุษร้ายครับ 사람들을 멸시하고 무시하고 원망하고 ก็จะดูถูกแล้วก็เกลียดชังผู้คนแล้วก็มีแต่คำบ่นครับ 그런데 자기는 진짜 악한 줄을 몰라요. แต่ก็ไม่รู้ครับว่าตัวเองเนี่ยชั่วร้าย 왜 그런 현상이 일어나겠어요? ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นครับ 자기 나름대로는 뭘 잘한다는 생각을 하고 있기 때문에요. เพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรดีๆอยู่ 뭐 공부도 잘하고 เพราะว่าเรียนก็เก่ง 뭐 일도 잘하고 แล้วก็ทำงานก็เก่ง 뭐 ครับ 요리도 잘하고 แล้วก็ทำอาหารก็เก่ง 다른 사람보다 모든 일을 잘한다고 믿기 때문에 เพราะเชื่อว่าตัวเองเก่งทุกเรื่องมากกว่าทุกคนครับ 다른 사람을 원망하죠. ก็เลยมีคำบ่นกับคนอื่น 반대로 진짜 내가 다른 사람보다 더 악하다면 ถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยชั่วร้ายมากกว่าคนอื่น 원망하겠습니까? จะมีคำบ่นเหรอครับ 내가 다른 사람보다 더 진짜 악하다면 ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยชั่วร้ายกว่าคนอื่น 내가 그 사람 미워할 수 있겠습니까? จะสามารถเกลียดคนนั้นได้เหรอครับ 왜 사람들은 서로 미워해요? ทำไมถึงเกลียดชังซึ่งกันและกันครับ 자기가 그 사람보다 낫다는 얘기죠. เพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยก็ดีกว่าคนอื่น 그래서 자기가 지금 진짜 위험한데 จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่อันตรายครับ 근데 위험한지를 몰라요. แต่ไม่รู้ว่าอันตราย 제가 오전에 뭘 설명했습니까? เมื่อเช้าผมได้อธิบายถึงอะไรครับ 술에 취한 사람들은 คนที่เมาเหล้า 어디에서 잠을 자고 있다고요? นอนอยู่ที่ไหนครับ 바다 위에. นอนอยู่บนคลื่น 아니 바다 위에서 사람이 잘 수 있습니까? คนสามารถนอนอยู่บนคลื่นได้เหรอครับ 여러분 바다 위에 편안히 누울 수 있는 사람이 있어요. มีใครครับที่สามารถนอนได้อย่างสบายอยู่บนคลื่นบ้าง 근데
자기가 뭘 잘하고 교만한 사람들의 마음은요. แต่สำหรับคนที่คิดว่าตัวเองเก่งแล้วก็มีใจที่เย่อหยิ่ง 바다 위에 누워가지고 ก็จะนอนอยู่บนคลื่น 평안하다, 야, 평안하다 하고 그렇게 잠을 자고 있는 거죠. ก็จะคิดว่ามันสบายแล้วก็จะนอนอยู่อย่างนั้นครับ 자, 30 우리가 오늘 오전에 읽었던 말씀을 함께 나눴던 게 34절에서 돛대 위에 누웠대요. อย่างพระคำเมื่อเช้าที่พูดถึงนะครับ ก็ได้บอกว่าอะไรครับ นอนอยู่บนเสากลางใบ 그 돛대 위에 누울 수 있어요? คือเราสามารถไปนอนบนเสากลางใบได้เหรอครับ 아니 잠자다가 그냥 뚝 떨어지면 그냥 그날 죽는데 เพราะว่าถ้าเกิดว่านอนอยู่แล้วล่วงลงเนี่ยก็ตกลงมาตายครับ 근데 왜 누워 있겠습니까? แต่ว่าทำไมถึงนอนอยู่ 술 취해 있으니까 เพราะว่าเมาเหล้าอยู่ครับ 이 돛대 위에가 편안하다고 생각하는 거죠. ก็เลยคิดว่าบนเสากลางใบเนี่ยก็มันนอนได้สบาย 왜 사람들이 교만합니까? ทำไมผู้คนถึงมีความเย่อหยิ่ง 왜 다른 사람을 무시하고 판단합니까? ทำไมถึงได้ตัดสินแล้วก็ดูถูกคนอื่น 돈 좀 있다 이거죠. ก็เพราะว่าบอกว่ามีเงิน 좋은 집에 산다 이거죠. เพราะว่ามีบ้านที่ดี 좋은 집, 좋은 직장. บ้านที่ดีงานที่ดี 그것이 어디에 누워 있는 거와 같습니까? เหมือนกับการนอนอยู่ที่ไหนครับ 돛대 위에 누워 있는 거와 같은데 เหมือนกับการนอนอยู่บนเสากลางใบ 자기가 돛대 위에 누웠다고 생각하는 사람들이 몇 명이나 있겠습니까? แต่จะมีสักกี่คนครับคิดว่าตัวเองนอนอยู่บนเสากลางใบ 그래서 사람들은 자기를 믿는 마음을 버리지를 않습니다. ทำให้ผู้คนไม่ทิ้งจิตใจที่เชื่อตัวเอง 그래서 그 사람들은 그 입술로 사람들을 무시하고 판단하는 겁니다. ทำให้คนเหล่านี้ก็เลยดูถูกแล้วก็ตัดสินคนอื่นด้วยริมฝีปากของตัวเอง 자기가 가지고 있는 마음이 얼마나 더러운지를 모르니까 เพราะว่าไม่รู้ว่าจิตใจของตัวเองชั่วร้ายขนาดไหน 자기 마음을 한 번도 버린 적이 없습니다. เลยไม่เคยทิ้งจิตใจของตัวเองแม้แต่ครั้งเดียว 자, 제가 이제 오늘 오전에도 잠깐 술 취한 사람에 대한 얘기를 잠깐 했었는데 เมื่อเช้าผมก็ได้พูดแป๊บหนึ่งไปครับ เกี่ยวกับคนที่เมาเหล้า 그 동경의 선교사님이 ก็มีมิชชันนารีที่อยู่ที่ญี่ปุ่น 술에 취했을 때 자기가 술 취해가지고 당구를 많이 쳤대요. เขาก็เมาเหล้าครับ แล้วเขาก็ไปเล่นสนุก 스누커를. 근데 이제 스누커 이제 당구를 치면 이제 엉덩이를 쭉 빼가지고 어때요? แล้วก็ปกติเวลาที่เล่นสนุกมันก็จะต้องแบบแอนตัวไปข้างหลังถูกไหมครับ 이 엉덩이 이렇게 해가 이 엉덩이가 뒤쪽으로 가고 이렇게 하잖아요. ก็คือจะต้องเอาก้นไปด้านหลังแล้วก็จะต้องแทงสนุกแบบนี้ใช่ไหมครับ 그 당구 공이 잘 안 맞잖아요. เพราะว่ามันต้องทำท่านี้มันถึงจะได้ตีลูกสนุก 근데 한국에는 옛날에요. แต่ว่าที่เกาหลีเมื่อก่อน 그 당구장에 항상 뭐가 있었냐면 ที่สำหรับที่เล่นสนุกก็จะมีอะไรอยู่รู้ไหมครับ 난로가 있어요. มันก็จะมีเหมือนเป็นฮีตเตอร์ 그게 한참 달아올랐을 때는요. ก็ตอนที่ฮีตเตอร์มันร้อนมาก 이게 무척 뜨거운데 ๆ มันจะร้อนมากเลยนะครับ 당구 공을 맞추는 거 막 신경 쓰다가 보니까 เพราะว่ามัวแต่กำลังเล็งจะตีลูกสนุก 자기 엉덩이가 저 난로에 타가지고 그래. 옷이 탔어요. ก็เลยก้นของเขาเนี่ยเลยไปโดนฮีตเตอร์ แล้วก็เสื้อผ้าไหม้ไปหมดเลยครับ 근데 뭐야 술에 취해 있으니까 แต่เพราะว่าเมาอยู่ครับ 탄지도 모르고 ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเสื้อมัน 계속 ไหม้ไปหม 방구만 ด 치는 거죠. ก็คือมัวแต่จะแทงสนุกอย่างเดียว 밤새도록 치는 거예요. ก็คือตลอดคืนเขาก็แทงสนุกไปครับ 날이 이제 이제 새어지면 แล้วพอโตรุ่งไปแบบนั้น 이제 이제 학교 가야지. ก็จะคิดว่าอ๋อได้เวลาไปโรงเรียนแล้ว 하루 종일 당구 치고 이제 당구장에서 이제 학교 가려고 แล้วก็เธอตลอดคืนเนี่ยก็แทงสนุกไปแล้วก็จะไปโรงเรียน 밖에 이렇게 딱 나왔는데 แล้วพอออกมาจากที่แทงสนุก 그 안에 스누커 그 당구장은 난로가 있으니까 따뜻했잖아요. คือข้างในอะครับมันมีฮีตเตอร์ก็เลยอบอุ่น 밖에는 무척 추워요. แต่ว่าข้างนอกเนี่ยจะหนาวมาก
안에 있을 때는 몰랐는데 จริงๆตอนที่อยู่ข้างในเนี่ยก็ไม่ 밖에 รู้ครับ 딱 나오니까 แต่พอออกมาข้างนอก 엉덩이가 왜 이렇게 차고 แล้วทำไมรู้สึกมันที่ก้นมันเย็นๆแปลก 언제 알아요? ๆรู้ตอนไหนครับตอนนั้น 밖에 나오니까 ต้องตอนที่ออกไปข้างนอกแล้ว 그게 언제 탄 거예요? มันไหม้เมื่อไหร่ครับ 당구 치면서 ตอนที่แทงสนุกอยู่ 이 엉덩이가 난로에 옷이 타버렸는데 เพราะว่าก้นของเขาเนี่ยไปโดนฮีตเตอร์ทำให้เสื้อผ้ามันไหม้ไปทั้งหมด 모르고 밤새도록 당구를 쳤는 거예요. ก็ไม่รู้ครับ แล้วก็เล่นแทงสนุกอยู่อย่างนั้น 아침에 돼가지고 พอตอนเช้า 밖에 나오니까 พอออกไปข้างนอก 아, 이 바지가 언제 탄 거야? เฮ้ยกางเกงมันไหม้ตั้งแต่เมื่อไหร่ 아침에나 이제 알게 되었다는 거죠. คือเพิ่งจะมารู้เอาตอนเช้าครับ 자, 그것처럼 เหมือนกันครับ 술 먹었을 때는 ตอนที่เราดื่มเหล้าเข้าไป 자기 바지가 타는지 엉덩이가 타는지 ไม่ว่าจะกางเกงจะไหม้หรือว่าก้นจะไหม้ 전혀 몰라요. ก็จะไม่รู้เลยครับ 그래서 저는 이렇게 말하고 싶어요. ผมเลยอยากพูดแบบนี้ครับ 처음에는 사람이 술을 먹어요. ตอนแรกเนี่ยคนเนี่ยเป็นคนดื่มเหล้า 그렇죠? ใช่ไหมครับ 근데 나중에 술이 취하면 แต่ตอนที่เราเมาเหล้าเนี่ย 제가 35절을 보면서 그런 생각이 들었어요. ตอนที่ผมเห็นข้อที่ 35 นี้ผมก็คิดแบบนี้ครับ 23장 35절에 뭐라고 말했어요? ในบทที่ 23 ข้อที่ 35 ได้บอกว่ายังไงครับ เจ้าจะว่าเขาตีข้าแต่ข้าไม่เจ็บเขาทุบข้าแต่ข้าไม่รู้สึกข้าจะตื่นเมื่อไหร่หนอข้าจะแสวงการดื่มอีก 아니 그렇게 술 먹어 취해가지고 ขนาดดื่มเหล้าแล้วก็เมาแล้ว 어디에 지금 누워 있었어요? นอนอยู่ที่ไหนนะครับ 돛대 위에 누워 있으면서 นอนอยู่ที่เสากลางใบ 거기서 떨어졌으면 죽을 텐데 ถ้าล่วงลงมาเนี่ยต้องตาย 그걸 모르는 거라 แต่ไม่รู้ครับ 아침에 일어나가지고 พอตื่นมาตอนเช้า 술이 깼어요. แล้วก็ตื่นแล้วครับสั่งเมาแล้ว 그럼 다시 술 먹어야 돼요? 안 먹어야 돼요? จะต้องดื่มเหล้าอีกไหมครับ 먹어야 돼요? 안 먹어야 돼요? จะต้องดื่มไหมครับ 안 먹어야 되는데 จริงๆต้องไม่ดื่ม 뭐라고 그랬습니까? แต่ในนี้บอกว่ายังไงครับ 또 술을 찾는데요. ก็ยังคงไปแสวงหาเหล้าอีก 이 정도 됐으면 ถ้าขนาดนี้นะครับ 이제 술에 완전 중독이 된 거예요. ก็คือมันติดเหล้าแล้วครับ 그러면 자, 내가 이 말씀을 보면서 그런 생각이 들어요. ตอนที่ผมดูอ่านพระคำนี้ผมก็มีความคิดนี้ครับ 술이 안 취했을 때는 ตอนที่เราไม่เมาเหล้า 사람이 술을 먹지만 คนเนี่ยกินเหล้า 술이 완전히 취했을 때는 แต่ตอนที่เราเมาแล้วครับ 술이 사람을 먹어요. ก็คือเหล้าเนี่ยจะมาจับเรากินแทน 그 말 알겠어요? เข้าใจไหมครับ 뭐라고요? ยังไงนะครับ 여러분 적어놔요. ให้ทุกคนจดเอาไว้เลยนะครับ 술이 안 취했을 때는 ตอนที่เราไม่เมา 사람이 술을 먹어요. คนเนี่ยจะกินเหล้า 완전히 술이 취했을 때는 แต่ตอนที่เราเมาแล้ว 술이 사람을 먹어요. เหล้าเนี่ยจะกินคน 근데 자기가 지금 술에게 먹혀 죽는다는 생각을 해요? 안 해요? แต่คนเนี่ยจะคิดไหมครับว่ากำลังจะถูกเหล้ากินจนตาย 못해요. คิดไม่ได้ครับ 마약이 여러분 마약하는 사람들 อย่างยาเสพติดครับสำหรับคนที่ใช้ยาเสพติด 처음에는 사람이 마약을 하죠. คนก็เป็นคนใช้ยาเสพติดถูกไหม 근데 ครับ 마약에 중독돼봐요. แต่พอลองติดแล้วเนี่ย 마약이 사람을 먹는다니까요. ก็คือเหมือนยาเสพติดเนี่ยกลืนกินคนเข้าไป 근데 자기네 지금 마약이 자기를 먹는 줄을 몰라요. แต่ว่าตัวเองก็ไม่รู้ครับว่ายาเสพติดเหล่านี้กินตัวเองเข้าไป 그것처럼 เหมือนกันครับ 사람이 교만하면 การที่ผู้คนเย่อหยิ่ง 교만이 자기를 먹습니다. ความเย่อหยิ่งนั้นก็กลืนกินคนเข้าไปครับ 그걸 안다면 ถ้ารู้นะครับ 다시 술을 찾겠습니까? จะยังหาเหล้าอยู่อีกไหมครับ 다시 자기를 교만한 위치에서 그 자리에서 살겠습니까? จะไปอาศัยอยู่ในตำแหน่งที่ตัวเองจะใช้ชีวิตอย่างเย่อหยิ่งไหมครับ 제가 오늘 왜 지금 이런 얘기를 지금 계속 했느냐면 ทำไมผมถึงได้พูดเรื่องนี้ครับวันนี้ 제가 오늘 진짜 이 말씀을 다시 생각해 보면서 วันนี้ผมได้คิดถึงพระคำนี้อีกครั้งหนึ่ง 야 24장 16절을 자세히 생각해 봤어요. ผมได้ลองคิดถึงบทที่ 24 ข้อที่ 16 อีกครั้งหนึ่งครับ 자 여러분 함께 16절을 읽겠습니다. เดี๋ยวจะขออ่านข้อที่ 16 ร่วมกันอีกครั้งนะครับ เพราะคนชอบทำล้มลง7 ครั้งแล้วก็ลุกขึ้นอีก แต่คนชั่วร้ายจะถูกความลำบากยากเย็นคว่ำลง
여러분 여기서 잘 생각해야 될 게 뭐냐면 ในข้อนี้นะครับมีสิ่งที่เราจะต้องคิดดี 여기서 콘추어라이가 그 사람이 누굽니까? ๆ คนชั่วร้ายเนี่ยใครครับ 뭐 사람들은 간음하는 사람, 뭐 도둑질하는 사람 이런 사람만 생각하는 거라. ผู้คนอาจจะคิดแค่ว่าเป็นคนที่ล่วงประเวณีคนที่ขโมยของ 뭐 사람을 죽인 사람 이런 악한 사람만 생각하고 จะคิดว่าเป็นคนที่ฆ่าคนเหล่านี้แหละเป็นคนชั่วร้าย 자기가 콘추어라이라고 생각은 안 해요. จะไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนชั่วร้ายครับ 저는 제가 여기서 이 말씀을 읽으면서 ตอนที่ผมอ่านพระคำนี้ 콘추어라가 누구라는 마음이 들었냐면 ผมมีใจที่รู้สึกว่าคนชั่วร้ายก็คือ 술에 취한 사람이에요. ก็คือคนที่เมาเหล้า 교만에 취한 사람들이에요. คนที่มัวเมาอยู่ในความเย่อหยิ่ง 자기를 믿는 마음에 취해 있는 사람들. คนที่เมาอยู่ในใจที่เชื่อตัวเอง 술에 취해서 자기가 누군지를 잊어버렸는 거라. มัวแต่เมาเหล้าอยู่เลยลืมไปแล้วว่าตัวเองเป็นใคร 내가 나를 고칠 수 있습니까? เราสามารถแก้ไขตัวเองได้หรอ 내가 나를 행복하게 해줄 수 เรา 있습니까? ทำให้ตัวเองมีความสุขได้หรอครับ 근데 우리 인간들은 어떤 마음을 가지고 삽니까? แต่มนุษย์เรามีจิตใจแบบไหนครับ 내가 돈 잘 벌어가지고 우리 가정을 편안하게 할 수 있어. ฉันเนี่ยสามารถหาเงินและทำให้ครอบครัวของเราสบายได้ 진짜 그 생각을 믿고 살면 ถ้าเกิดว่าเชื่อความคิดนี้นะครับ 술에 취해 있는데 ก็คือเหมือนกับเมาเหล้า 자기가 술에 취해 있는지도 몰라요. แต่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองเมาเหล้า 그 사람은 진짜 악한 사람인데 จริงคนเหล่านี้คือคนชั่วร้ายครับ 자기가 악하다는 마음이 없는 거예요. แต่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนชั่วร้าย 자, 여기 악한 사람들은 뭐라고 말했습니까? คนชั่วร้ายได้พูดถึงใครครับ 재앙으로 인하여 엎드러진다 그랬어요. คนชั่วร้ายจะถูกความลำบากยากเย็นคว่ำลง 재앙이 왔는데 มีความภัยพิบัติมาครับ 거기에 엎드려서 죽는다는 거죠. ก็คือจะล้มลงแล้วก็ตาย 왜 재앙이 왔는데 거기서 죽습니까? ทำไมภัยพิบัติมาแล้วตายครับ 자기는 재앙이 와 있는지 자기가 넘어져 있는지 지금 뭐 사망의 그늘 아래 있는지 그것도 모르니까 พอไม่รู้ว่ามีภัยพิบัติมาหรือว่าตัวเองล้มอยู่หรือว่าอยู่ในเงาแห่งความตายไม่รู้ครับ 날 살려주세요. 이런 말을 하겠어요? จะพูดคำว่าช่วยฉันด้วยเหรอครับ 나를 불쌍히 여겨주세요. ช่วยเมตตาฉันด้วย 이런 말을 하겠어요? จะพูดเหรอครับ 여러분이 살다가 보면은 많은 어려움이 있을 텐데 เวลาที่เราใช้ชีวิตไปเนี่ยก็จะมีความยากลำบากมากมายในชีวิตครับ 우리 장년들 중에는 뭐 2년 3년을 살아도 나하고 함께 살아도 교회 나와도 나한테 뭐 자기가 어떻게 살고 있는지 하나도 얘기 안 해요. ก็มีบราเดอร์ที่ถึงแม้ว่าจะอยู่ที่นี่ด้วยกันหรือว่ามาโบสถ์ 2-3 ปี แต่ก็ยังไม่เคยบอกว่าใช้ชีวิตอยู่ยังไงกับผมเลย 뭐요? 하나님 없어도 살 것 같고 เพราะว่าไม่มีพระเจ้าก็มีชีวิตอยู่ 뭐 ได้ 교회 없어도 살 것 같고 ไม่มีโบสถ์ก็มีชีวิตอยู่ได้ 뭐 좋은 직장 있는데 뭐 มีงานที่ดี 자기는 지금 넘어졌는데 จริงๆ ตัวเองล้มลงแล้วครับ 재앙이 지금 왔는데 ภัยพิบัติมาแล้ว 재앙이 자기를 삼킬 걸 믿지도 않아요. ไม่ได้เชื่อว่าตัวเองจะถูกกลืนกินโดยภัยพิบัติ 그러니까 뭐 도와달라는 말도 할 필요도 없는 거죠. ก็ไม่จำเป็นจะต้องขอความช่วยเหลือด้วยซ้ 아니 그 돛대 위에서 잠을 자고 있는데 ำจริงๆ นอนอยู่ที่เสากลางใบ 자기가 위험하다는 생각을 전혀 안 하죠. แต่ก็ไม่คิดเลยครับว่ามันอันตราย 뭐 떨어질 거 생각 안 해요. ไม่ได้คิดว่าจะตกลงด้วย 그러니까 한 번도 나를 불쌍히 여겨달라고 나를 도와달라는 말을 한 번도 한 적이 없는 거죠. ก็เลยทำให้ไม่เคยขอความเมตตาหรือว่าขอความช่วยเหลือเลยครับ 여러분 진짜 악한 사람이 누굽니까? ใครคือคนที่ชั่วร้ายครับ 뭐 도둑질하고 간음하고 살인하는 사람이 악한 사람입니까? คนที่ขโมยของคนที่ฆ่าคนเหรอครับที่ชั่วร้าย 물론 그 사람도 악한 사람이지만 แน่นอนว่าคนนั้นก็อาจจะเป็นคนที่ชั่ว 지금 ร้าย 여기 잠언 23장 24장에서는 แต่ถ้าเกิดว่าในสุภาษิตบทที่ 23 และ 24 นั้น 악한 사람은 누구를 얘기합니까? ได้พูดว่าใครคือคนชั่วร้ายครับ 술에 취한 사람을 지금 얘기합니다. กำลังพูดถึงคนที่เมาเหล้า 자기
능력을 믿고 เชื่อความสามารถของตัวเอง 교만하고 자만한 사람들을 지금 얘기하고 있습니다. แล้วก็เย่อหยิ่งจองหองครับ 하나님이 말씀하셨어요. พระเจ้าได้ตรัสแบบนี้ 그런 사람 부러워하지 말아라. อย่าไปอิจฉาคนแบบนั้น 그 사람들이 지금 평안하고 잘 사는 것 같지만 คนเหล่านั้นดูเหมือนว่าจะสบายและใช้ชีวิตที่ดี 그 사람들은 어떤 사람과 같은 줄 아나? รู้ไหมว่าคนเหล่านั้นเหมือนกับคนยังไง 시편 1편을 찾겠습니다. จะขอดูในสดุดีนะครับ 시편 1편 4절 5절 찾겠습니다. สดุดีบทที่1ข้อที่4ข้อที่5นะครับสดุดีบทที่1ข้อที่4ข้อที่5คนธรรมไม่เป็นเช่นนั้นแต่เป็นเหมือนแกลบซึ่งลมพัดกระจายไปเหตุฉะนั้นคนธรรมจะไม่ยั่งยืนอยู่ได้ เมื่อถึงคราวพระเจ้าทรงพิพากษาหรือคนบาปไม่ยืนยงในที่ชุมนุมของคนชอบธรรม 악인은 뭐와 같다고요? คนชั่วร้ายเหมือนกับคนอะไรนะครับ 겨와 같다고 그래요. เหมือนกับแกลบครับ 겨는 불에 붙는 순간 แกลบเมื่อโดนไฟ 타서 금방 사라집니다. ก็คือจะไหม้แล้วหายไปเลยครับ 바람이 부는 순간 ตอนที่ลมพัด 사라져 버립니다. ก็จะหายไปครับ 불을 견딜 만한 힘이 있어요? มีเรี่ยวแรงอะไรที่จะทนไฟได้ไหมครับ 겨가 불을 견딜 수 있어요? 바람을 이길 수 있어요? แกลบเนี่ยสามารถทนไฟหรือเอาชนะลมได้ไหมครับ 못 이겨요. ไม่สามารถเอาชนะได้เลย 그것처럼 เหมือนกันครับ 악인은 뭘 못 이긴다고요? คนอธรรมเนี่ยไม่สามารถเอาชนะอะไรได้ครับ 5절에서 ในข้อที่ 이게 콘추어예요. 5 อันนี้คือคนชั่วครับ 뭘 못 이긴다고요? ไม่สามารถเอาชนะอะไรได้ครับ 심판을 못 이겨요. ไม่สามารถเอาชนะการพิพากษา 심판이 오면 ถ้าเกิดว่ามีการพิพากษา 그 사람은 불에 타서 사라져 버립니다. คนนั้นได้แต่ถูกไฟเผาแล้วก็ตายไป 아무리 돈 많아도 ไม่ว่าเงินจะเยอะแค่ไหน 아무리 능력이 많아도 จะมีความสามารถแค่ไหน 어느 날 암 걸리면 ถ้าเกิดวันหนึ่งเป็นมะเร็ง 그냥 사라집니다. ก็หายไปครับ 어느 날 홍수가 나고 วันหนึ่งเนี่ยน้ำท่วม 어느 날 불이 나면 หรือไฟไหม้ 사라져 버릴 것입니다. ก็จะหายไปครับ 근데 사람들이 자기에게 그런 것이 올 거라고 믿습니까? แต่ผู้คนเนี่ยเชื่อไหมครับว่าจะมีสิ่งเหล่านี้มาหาตัวเอง 자기에게는 그런 것이 안 온다고 믿으니까 เชื่อแค่ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นกับฉันหรอก 내가 무슨 뭐 살인을 했나? 나에게 그런 무슨 심판이 오겠나? ฉันฆ่าคนเหรอทำไมถึงมีการพิพากษาแบบ 난 นั้น 그런 มาหาฉัน 사람이 아니야. ฉันไม่ใช่คนแบบนั้น 그러면서 돛대 위에서 편안히 누워 있는 거예요. แล้วก็นอนอยู่บนเสากลางใบแบบสบายครับ 그러면서 또 뭘 찾아요? แล้วหาอะไรอีกครับ 술을 또 찾아요. ก็ตามหาเหล้าอีก 야, 저 사람 겁이 없네. คนนี้นี่ไม่มีความกลัวเลย 아니 지금 술 취해가지고 지금 돛대 위에 자면서 ตอนนี้เมาเหล้าแล้วขึ้นไปนอนที่เสากลางใบ 술이 좀 깨니까 또 술 먹나? แต่พอสั่งเมานิดนึงก็ยังกินเหล้าอีก 그러면 이 사람은 지금 술이 그 사람을 잡아먹고 있습니다. แต่จริงๆแล้วเหล้าเนี่ยกำลังจับคนคนนั้นกินอยู่ 근데 그걸 깨닫는다면 ถ้าเกิดว่าเข้าใจถึงสิ่ง 무릎을 นี้ 꿇고 คงคุกเข่าลง 나를 살려달라고 빌겠지요. ก็คงจะขอร้องให้ช่วยชีวิตตัวเอง 그러면 한 번도 그렇게 하나님 앞에 무릎을 꿇지 않았던 사람, คนที่ไม่เคยจะคุกเข่าลงต่อหน้าพระ 그 เจ้า 사람이 진짜 악한 것입니다. คนนั้นคือคนที่ชั่วร้ายครับ 자, 오늘 다시 얘기합니다. ผมขอพูดอีกครั้งนะครับ 자, 잠언 24장 16절에서 ในสุภาษิตบทที่ 24 ข้อที่ 자, 의인은 누구를 말하겠습니까? 16 คนชอบธรรมได้พูดถึงใครครับ 죄를 한 번도 안 지은 사람을 말하겠어요? จะพูดถึงคนที่ไม่เคยทำบาปเลยเหรอครับ 아니에요. ไม่ใช่ 자, 모든 인간들, มนุษย์ทุกคนครับ 모든 인간들은 뭐가 왔습니까? มีอะไรมาหามนุษย์ทุกคนครับ 죄가 마음에 들어왔어요. ความบาปเนี่ยเข้ามาในใจ 그러면 죄의 싹스는 뭐예요? 죄의 싹스는 뭐예요? เมล็ดพันธุ์ของความบาปคืออะไรครับ 가짱 콩ኳ밥이 뭐예요? ค่าจ้างของความบาปคืออะไรครับ
사망이에요. คือความตาย 모든 사람이 죄를 범하였음에 사망이 모든 사람에게 이르렀느니라. เพราะว่าเนื่องจากทุกคนได้กระทำบาปความตายเลยเข้ามาหาสู่ทุกคน 사망이 모든 사람에게 이르렀어요. ความตายเนี่ยได้มาหาทุกคน 뭐 도둑질을 한 사람이든 안 한 사람이든 ไม่ว่าจะเป็นคนที่ขโมยหรือไม่ขโมย 뭐 착한 일을 했던 사람이든 안 했던 사람이든 หรือจะเป็นคนที่เคยทำเรื่องดีหรือไม่เคยก็ตาม 뭐 마약을 했던 사람이든 안 했던 사람이든 คนที่เคยใช้ยาเสพติดหรือไม่เคย 뭐 ใช้ก็ตาม 살인을 했던 사람이든 안 했던 사람이든 คนที่เคยฆ่าคนหรือจะไม่เคยฆ่าคน 모든 사람에게 สำหรับคนทุกคนครับ 뭐가 왔습니까? อะไรที่มาถึงพวกเขาแล้วครับ 사망이 왔습니다. ความตายได้มาถึงแล้ว 자, 의인이 7번 넘어져도 일으킴을 받는다는 얘기는 무슨 말이겠습니까? คนชอบทำเมื่อล้มลง7 ครั้งแล้วก็จะลุกขึ้นอีกหมายความว่ายังไงครับ 이 사람은 คนคนนี้ 7번 넘어졌다는 것은 การที่ล้ม7 ครั้ง 그럼 뭘 얘기한다고요? หมายถึงอะไรครับ 나는 멸망을 당할 수밖에 없습니다. คนอย่างฉันเนี่ยได้แต่เจอความพินาศ 제가 오전에 무슨 얘기했습니까? เมื่อเช้าผมได้พูดถึงเรื่องอะไร 에레미야 애가 ในบทเพลงค่ำครวญ 우리가 파괴된 것이 바다만큼 크다. การที่เราถูกทำลายเนี่ยเท่ากับมหาสมุทร 우리에게 사망이 왔다는 거예요. ความตายเนี่ยได้มาหาเราแล้ว 우리 마음에 죄가 들어와 가지고 ความบาปเข้ามาในใจของเรา 사망이 왔기 때문에 เพราะว่าความตายมาถึง 파괴된 것이 การที่ถูกทำลาย 바다처럼 커요. มันใหญ่เท่ากับมหาสมุทร 그걸 내가 고칠 수 있습니까? เราสามารถแก้ไขได้เหรอครับ 내가 도둑질 안 할 수 있어요. เราสามารถที่จะไม่ขโมย 내가 ได้เหรอครับ 간암 안 할 수 있어요. เราสามารถที่จะไม่ล่วงประเวณี 내가 ได้เหรอครับ 이웃을 사랑할 수 있어요. เราสามารถรักเพื่อนบ้านได้เหรอครับ 율법을 하나님 왜 줬습니까? พระเจ้าเนี่ยให้ธรรมบัญญัติมาทำไม 너는 ครับ 간음 안 하려고 아무리 다짐을 해도 ถึงแม้ว่าเธอจะตั้งใจไม่ล่วงประเวณีแค่ไหน 너는 간음할 수밖에 없잖아. เธอได้แต่ล่วงประเวณี 네가 간음을 못 이기잖아. เธอไม่สามารถเอาชนะการล่วงประเวณีได้ 간음하지 말라는 율법을 줘가지고 우리를 간음하지 않게 하려고 하는 목적이 아니고 ไม่ใช่จุดประสงค์ที่จะให้ธรรมบัญญัติมาเพื่อไม่ให้เราไม่ล่วงประเวณีนะครับ 이미 너는 음탕한 마음이 네 마음에 들어와가지고 ความลามกเนี่ยอยู่ในใจของเธออยู่แล้ว 그걸 이길 수 없어. เธอไม่สามารถจะเอาชนะได้ 율법이 나에게 와가지고 ธรรมบัญญัติเนี่ยมาหาเรา 뭘 가르쳐 주는 겁니까? เพื่อจะสอนอะไรครับ 자, 로마서 7장을 읽겠습니다. ในโรมบทที่ 7 ครับ 10절 ในโรมบทที่ 7 ข้อที่ 10 พระบัญญัตินั้นซึ่งมีขึ้นเพื่อการดำรงชีวิตก็ปรากฏแล้วว่าเป็นเหตุที่ทำให้ข้าพเจ้าต้องตาย 자, 생명에 이르게 할 그 여기 프라반얏이라고 했는데 그 율법을 얘기하고 있습니다. ในนี้ได้เขียนไว้ว่าพระบัญญัติครับ 탐마반얏을 얘기해요. ได้พูดถึงธรรมบัญญัตินะครับ 나에게 생명을 줄 줄 알았는데 คิดว่าจะให้ชีวิต 나를 간음하지 않게 해줄 줄 알았는데 คิดว่าจะทำให้ฉันเนี่ยไม่ล่วงประเวณี 이것이 แต่สิ่งนี้ครับ 나에게 뭘 줬다고요? แต่ได้ให้อะไรกับเราครับ 사망 아래에 있다는 걸 가르쳐 준 거라. คือได้สอนว่าเราอยู่ภายใต้ความตาย 율법을 하나님 우리에게 줘가지고 พระเจ้าให้ธรรมบัญญัติกับเรา 네가 이렇게 죄가 많다. เธอเนี่ยมีความบาปเยอะขนาดนี้ 우리가 죄밖에 없다는 것을 가르쳐 주려고 อยากที่จะสอนว่าเราเนี่ยมีแต่ความบาป 율법을 줬어요. ก็เลยให้ธรรมบัญญัติครับ 네가 사망 아래 있다. เธอเนี่ยอยู่ใต้ความตาย 이걸 가르쳐 주려고 อยากจะสอนถึงสิ่งนี้ 율법을 우리에게 줬다는 เลย 거예요. ให้ธรรมบัญญัติกับเราครับ 우리가 율법을 지켜서 하늘나라에 가라고 준 법이 아니고 ไม่ใช่ว่าให้มาเพื่อที่เราจะได้รักษาแล้วไปแผ่นดินสวรรค์ 이걸 지키면 하늘나라에 가고 복 받는 법이 아니고 ไม่ใช่ธรรมบัญญัติที่ถ้าเกิดว่าเรารักษาได้จะได้รับพระพร 내가 율법을 지킬 수 있는 게 하나도 없다. ไม่มีอะไรเลยที่ฉันสามารถรักษาไว้ได้ 그 사람은 넘어졌다 해도 คนแบบนี้ครับต่อให้ล้มลง
내가 이 율법을 지킬 수가 없습니다. ฉันเนี่ยไม่สามารถจะรักษาธรรมบัญญัติความตายมาหาฉันแล้ว 나를 여기서 살려주세요. ช่วยชีวิตฉันจากตรงนี้ 이렇게 하나님께 도움을 요청하는 거예요. ก็จะขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าครับ 자, 오늘 제가 이런 부분을 구체적으로 얘기하려고 ผมอยากที่จะพูดถึงสิ่งนี้อย่างชัดเจนนะครับ 이 부분을 어떻게 내가 좀 설명을 잘 할 수 있을까라고 생각하면서 ผมก็คิดว่าผมจะอธิบายยังไงให้ชัดเจนกว่านี้ 말씀 하나를 찾았습니다. ผมก็หาพระคำมาครับ 마가복음 9장을 읽겠습니다. จะขออ่านในมาระโกบทที่ 9 ครับ 9장 22절 บทที่ 9 ข้อที่ 22 นะครับ และผีก็ทำให้เด็กตกในไฟและในน้ำบ่อยๆ หมายจะฆ่าเสียให้ตาย แต่ถ้าท่านสามารถช่วยได้ขอท่านโปรดกรุณาเถิด 아버지가 아들이 이렇게 귀신 들려 있는 아들을 데리고 살았던데 ก็เป็นคุณพ่อคนหนึ่งที่ได้เลี้ยงลูกที่ถูกผีเข้าไว้ครับ 근데 이 아들이 귀신 들려가지고 แต่ลูกชายเนี่ยถูกผีเข้า 귀신이 이 아들을 어디다 던졌어요? ผีเนี่ยพยายามจะให้เด็กตกไปไหนๆครับ 물속에 던져버리고 ก็คือจะโยนลงไปในน้ำบ้าง 불속에 던져버리고 หรือว่าโยนลงไปในไฟ 그러니까 아이가 물에 빠져 죽든지 불에 타 죽을 것 같잖아요. เพราะว่าเด็กเนี่ยก็อาจจะถูกไฟคลอกตายหรือว่าจมน้ำตาย 이때 아버지의 마음은 얼마나 고통스럽겠습니까? ใจของพ่อเนี่ยจะทุกข์ทรมานขนาดไหน 자기 아들이 귀신이 들려가지고 ลูกชายเนี่ยถูกผีเข้า 귀신이 자기 아들을 물속에 던져버리는 거예요. ผีเนี่ยก็โยนลูกของตัวเองลงไปในน้ำ 아니 귀신이 자기 아들을 불속에 던져버리는 거예요. หรือว่าผีเนี่ยโยนลูกชายเนี่ยเข้าไปในกองไฟ 그때 아버지 마음은 어떤 마음이에요? ใจของคุณพ่อจะเป็นแบบไหนครับ 아들이 타 죽는 걸 보면 자기가 타는 것 같은 마음이 들 거 아닙니까? เวลาเห็นลูกที่กำลังถูกเผาเนี่ยเหมือนกับตัวเองถูกเผาทั้งเป็น 그러니까 막 예수님에게 우리 아들 살려달라고 막 빌었던 거죠. ก็เลยมาขอร้องกับพระเยซูว่าให้ช่วยเหลือลูกชายของตัวเอง 예수님, 우리 아들을 살려주세요. พระเยซูช่วยลูกฉัน 우리 ด้วย 아들이 지금 불 속에 있습니다. ลูกของฉันอยู่ในกองไฟ 나는 무서워가지고 들어갈 수도 없는데 ฉันรู้สึกกลัวเข้าไปก็ไม่ได้ 예수님, 우리 아들을 저 불 속에서 건져 주십시오. ช่วยเอาลูกฉันออกมาจากที่นั่นที 이 아버지는 자기가 아들을 제대로 키울 수가 없었죠. พ่อเนี่ยไม่สามารถที่จะเลี้ยงลูกชายได้อย่างดีครับ 이 아버지는 아들이 귀신 들려 있지만 귀신을 쫓아줄 만한 능력이 없었죠. ถึงแม้ว่าลูกเนี่ยจะถูกผีเข้าแต่ก็ไม่สามารถไล่ผีได้ 자기는 아버지라고 말할 자격도 없지요. ไม่สามารถจะมีคุณสมบัติอะไรที่เรียกตัวเองว่าเป็นพ่อได้ 자기가 난 아들이 저렇게 귀신이 들려가지고 불 속에 던져졌잖아요. เพราะว่าจริงๆแล้วตัวเองก็เหมือนกับลูกชายเนี่ยที่ถูกผีเข้าแล้วต้องถูกปาเข้าไปในกองไฟ 그것처럼 เหมือนกันครับ 나라는 사람이 คนอย่างฉัน 죄를 이길 수 있습니까? เอาชนะความบาปได้ไหม 내가 ครับ 죄를 못 이기니까 เพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถเอาชนะความ 죄가 บาป 나를 사망에 던져버렸는 거라. ความบาปเนี่ยก็เลยโยนเราเข้าไปในความตาย 그게 7번 넘어진 사람이에요. อันนี้คือคนที่ล้ม7 ครั้งครับ 자기가 아무리 거기서 일어나려 해도 ไม่ว่าจะพยายามลุกขึ้น 또 จากตรงนั้นแค่ 일어나면 ไห 또 น 던져버리고 ลุกขึ้นก็ถูกปาไปอีก 또 일어나려고 하면 또 던져버리고 ลุกขึ้นก็ถูกปาไปอีก 여러분이 만약에 넘어졌다가 일어나려면 또 누가 와서 넘어뜨리고 เวลาลุกขึ้นแล้วก็มีเหมือนมีคนมาผลักให้ล้มอีก 7번 해봐요. ลองสัก7 ครั้งครับ 힘이 다 빠져가지고 ก็แรงก็คงหมดแล้ว 이렇게 죽겠구나. เพราะฉันจะตายแบบนี้ 이제는 일어날 힘도 없구나. คงไม่มีแรงที่จะลุกแล้ว 7번 넘어졌다는 것은 การที่ล้มลงทั้งหมด7 ครั้ง 자기가 아무런 능력이 없다는 거예요. หมายความว่าตัวเองเนี่ยไม่มีความสามารถอะไรเลย 도둑질을 아무리 안 하려고 결심해도 ไม่ว่าจะตัดสินใจว่าจะไม่ขโมยแค่ไหน 도둑질을 할 수밖에 없고 ได้แต่ต้องขโมย 간음 안 하려고 아무리 결심해도 ไม่ว่าจะตั้งใจที่จะไม่ล่วงประเวณี 간음할 수밖에 없는데 แต่ก็ได้แต่ล่วงประเวณี 내가 아무리 사람을 미워하지 않으려고 해도 พยายามที่จะไม่เกลียดกันขนาดไหน 미움을 이길 수가 없어가지고 แต่ไม่สามารถที่จะเอาชนะความเกลียดได้ 또 넘어졌잖아요. สุดท้ายก็ล้มลงครับ 이렇게
죄가 많은데 มีความบาปมากมายแบบนี้ 나는 당연히 영원히 멸망을 당해야 된다. ฉันเนี่ยจะต้องเจอกับภัยพิบัติชั่วนิรันดร์ 이게 7번 넘어진 사람의 마음이에요. นี่คือใจของคนที่ล้มลง7 ครั้ง 근데 악인은 แต่คนชั่วร้าย 7번 넘어졌는데 ถึงแม้จะล้มลง7 ครั้ง 자기가 일어날 수 있다고 믿는 거라. แต่เชื่อว่าตัวเองสามารถลุกขึ้นได้ 자기에게 재앙이 올 거라고 생각 안 하니까 ไม่คิดว่าภัยพิบัติจะมาหาตัวเอง 한 번도 날 살려주세요, 나를 도와주세요 이런 말을 한 적이 없는 거예요. ไม่เคยพูดเลยค่ะว่าช่วยชีวิตฉันด้วย ไม่เคยพูดเลย 여기서 의인 악인은 뭘 얘기하겠습니까? คนชอบทำและคนชั่วร้ายคืออะไรครับ 자, 잠언 24장 16절에서 ในสุภาษิตบทที่ 24 ข้อที่ 여기서 의인은 뭘 얘기하겠어요? 16 คนชอบทำพูดถึงอะไรครับ 내가 넘어져가지고 일어날 수 없어 멸망당할 수밖에 없다는 걸 깨닫은 사람 คนที่ล้มลงแล้วก็ได้รู้แต่ว่าฉันเนี่ยต้องได้เจอแต่ความพินาศ 그 사람은 의롭게 될 수 있다는 얘기죠. 의인이라는 얘기죠. หมายถึงว่าคนนั้นเนี่ยสามารถเป็นคนชอบทำได้ 그게 여기서 말하는 의인이에요. อันนี้คือคนชอบทำที่พูดถึงครับ 근데 여기서 악인은 뭐예요? แต่คนชั่วร้ายเป็นยังไงครับ 자기는 넘어졌는데 ถึงแม้ว่าจะล้มลง 넘어진지도 모르는 거라. ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองล้มลง 아니 자기는 음탕한 마음을 못 이기는데 จริงๆตัวเองไม่สามารถเอาชนะจิตใจที่ลามก 이길 수 있다고 생각하는 거라. แต่คิดว่าฉันเอาชนะได้ 아니 자기는 진짜 자기가 가족들을 지키고 보호할 만한 능력도 จริง 없는데 ไม่มีความสามารถที่จะดูแลปกป้องครอบครัวได้เลย 돈 좀 있다고 แต่ว่าพอจะมีเงิน 난 내가 내 가정을 돌볼 수 있어. ฉันสามารถดูแลครอบครัวฉันได้ 자기가 자기를 지킬 수 있다고 생각하는 사람 สำหรับคนที่คิดว่าสามารถจะปกป้องตัวเองได้ 이게 악인이에요. อันนี้คือคนชั่วร้ายค่ะ 자기는 심판을 못 이기잖아요. ไม่สามารถที่จะเอาชนะการพิพากษาได้ 근데 이길 수 있는 것처럼 생각하니까 แต่คิดว่าตัวเองเนี่ยสามารถเอาชนะได้ 하나님께 자기를 살려달라고 한 번도 부르짖은 적이 없는 거예요. ก็เลยไม่เคยร้องกับพระเจ้าว่าได้โปรดช่วยชีวิตของตัว 자, 여러분이 여기서 잠언 24장 16절에서 의인과 악인을 여러분이 구분을 좀 할 수 있겠습니까? วันนี้ทุกท่านพอได้ฟังแล้วในสุภาษิตบทที่ 24 ข้อ 16 สามารถแบ่งระหว่างคนชอบธรรมและคนชั่วร้ายได้ไหมครับ 이제 조금 이제 이해하겠죠. ก็เริ่มเข้าใจใช่ไหมครับ 저는 의인은 7번 넘어졌을 때 ตอนที่คนชอบธรรมล้มลง7 ครั้ง 여기서 거 루큰이라고 그랬는데 เขาบอกว่าก็ลุกขึ้นครับ 스스로 일어난다는 얘기는 아니고요. แต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาลุกขึ้นได้ด้วยตัวเองนะคะ 7번 넘어졌으면 ถ้าล้มไป7 ครั้ง 일어날 힘도 없어요. คงไม่มีแรงที่จะลุกแล้วครับ 근데 어떻게 일어났을 수 있을까? แต่สามารถลุกขึ้นได้ยังไงครับ 내가 그걸 막 생각하다가 ผมก็ได้ลองคิดดู 내가 여기 마가복음 9장을 보면서 แต่ว่าดูในมาระโกบทที่ 깜짝 놀랐어요. 9 ผมตกใจมากเลยครับ 27절을 봐봐요. ดูในข้อที่ 27 นะครับ แต่พระเยซูทรงจับมือพยุงเด็กนั้น เด็กนั้นก็ยืนขึ้น 자, 이 아이가 어디에 지금 던져져 있어요? ตอนนี้เด็กคนนี้ถูกโยนอยู่ในไหนครับ 불 속에 던져져 있어요. อยู่ในกองไฟ 누가 손을 잡았어요? ใครเป็นคนจับมือครับ 예수님이 잡았어요. พระเยซูเป็นคนจับ 예수님이 불 속에 있는 그 아이를 잡아가지고 끄집어내가지고 พระเยซูเนี่ยเป็นคนจับมือเด็กคนนั้นแล้วก็ดึงออกมา 그래서 일으켰는 거예요. แล้วก็พยุงให้ลุกขึ้นครับ 다시 얘기합니다. พูดอีกครั้งนะครับ 불 속에 들어간 아이가 เด็กที่เข้าไปในไฟ 스스로 나올 수 있어요? สามารถออกมาได้ด้วยตัวเองไหมครับ 불을 이길 수 있어요? สามารถเอาชนะไฟได้ไหมครับ 거기서 일어날 수 있어요? สามารถลุกขึ้นมาได้ไหมครับ 없습니다. ไม่ได้ครับ 그것처럼 เหมือนกันครับ 우리는 이미 태어날 때부터 พวกเราเนี่ยตั้งแต่เกิด 죄를 가지고 태어났습니다. เราเกิดมาพร้อมความบา 내가 ป 죄를 이길 수 있습니까? เราสามารถเอาชนะความบาปได้ไหม 못 ครับ 이겨요. เอาชนะไม่ได้ 그러면 나는 어디 가야 됩니까? ถ้าอย่างนั้นเราต้องไปที่ไหน 지옥에 가야 되잖아요. จะต้องไปนรก 내가 하나님과 떨어져 있기 때문에 เพราะว่าเราเนี่ยออกห่างจากพระเจ้า 포도나무 가지처럼 เหมือนกับกิ่งของเถาองุ่น 그 포도나무 가지는
사람들이 모아가지고 어디다 던진다고요? แขนงของเถาองุ่นเนี่ยคนเอามาแล้วเอาไปโยนไว้ที่ไหนครับ 불 속에 던진다고 그래요. ก็จะโยนเข้าไปในกองไฟ 내가 하나님과 떨어져서 ตอนที่เราออกห่างจากพระเจ้า 죄를 이기려고 해봤지만 ถึงแม้ว่าจะพยายามเอาชนะค 못 วามบาป 이겼어요. ไม่สามารถจะเอาชนะได้ครับ 그래서 내가 죄에 넘어졌단 말이죠. เราก็ล้มลงกับความบาป 그래서 나는 불 속에 던져졌단 말이죠. เราเนี่ยถูกปาเข้าไปในกองไฟ 내가 불 속에 지금 던져져 있는데 จริงๆแล้วเราถูกโยนเข้าไปในกองไฟ 만약에 예수님이 오시지 않았다면 ถ้าพระเยซูไม่มาครับ 나는 그냥 불에 타서 사라져야 될 존재라요. จริงๆแล้วเราคือคนที่จะถูกไฟเผาแล้วหายไป 이 아이도 เด็กคนนี้เอง 지금 불 속에 던져졌는데 โดนโยนเข้าไปในกองไฟ 예수님이 오시지 않았다면 ถ้าพระเยซูไม่มาครับ 그는 불 속에 타버려야 되는 거라요. ก็จะต้องถูกเผาทิ้งไป 나라는 존재도 그렇습니다. ตัวเราเองก็เป็นเช่นนั้น 내가 ครับ 죄를 못 이겼습니다. เราไม่สามารถเอาชนะความบาป 수많은 죄를 짓고 살았습니다. เราเนี่ยทำความบาปมากมาย 그 죄의 싹은 뭐예요? ค่าจ้างของความบาปคืออะไรครับ 사망이에요. ความตาย 그래서 불 속에 던져질 수밖에 없는 거예요. เลยทำให้เราได้แต่ถูกโยนเข้าไปในกองไฟ 이게 의인이에요. อันนี้คือคนชอบทำครับ 근데 악인은 แต่คนชั่วร้าย 내가 무슨 죄를 졌다고? ฉันทำบาปอะไร 내가 왜 지옥에 가? ทำไมฉันต้องไปนรก 아, 나는 착한 일도 많이 했는데 ฉันทำแต่เรื่องดีนะ 자기가 지옥에 갈 거라고 생각을 안 하는 거라. คือไม่คิดว่าตัวเองจะไปนรก 자기가 멸망당할 거라고 생각을 또 안 하고 ไม่คิดว่าตัวเองจะพินาศ 하나님께 나를 불쌍히 여겨달라는 말을 한 번도 해본 적이 없는 거라. ไม่เคยขอให้พระเจ้าเมตตาตัวเองเลย 그리고 자기 능력대로 이 세상을 잘 살 수 있다고 믿고 있는데 เชื่อว่าตัวเองสามารถใช้ชีวิตด้วยความสามารถของตัวเอง 근데 여기 진짜 이 아이는 แต่สำหรับเด็กคนนี้ครับ 불 속에 던져졌습니다. ถูกโยนเข้าไปในกองไฟ 그때 누가 왔다고요? ตอนนั้นใครมาครับ 예수님이 와가지고 พระเยซูได้มา 그 아이를 불 속에서 건져냈습니다. แล้วได้พาเด็กคนนั้นออกมาจากไฟ 그 말이 무슨 หมาย 말이겠습니까? ความว่ายังไงครับ 예수님이 그 아이를 불 속에 있는 아이를 잡아서 끌어당겨서 불 속에 꺼집어 주었습니다. พระเยซูเนี่ยได้จับเด็กคนนั้นที่อยู่ในไฟ แล้วก็ดึงออกมาด้วยเอาเขาออกมาจากไฟครับ 저는 이 말씀을 읽으면서 ตอนที่ผมอ่านพระคำนี้ 어떤 말씀이 생각났냐면 มีพระคำหนึ่งที่ผมนึกขึ้นมาได้ 이사야 53장 6절에서 ในอิสยาห์บทที่53นะครับ 6절에 ข้อที่ 6 เราทุกคนได้เจิ่นไปเหมือนแกะ เราทุกคนต่างได้หันไปตามทางของตนเอง และพระเจ้าทรงวางลงบนท่าน ซึ่งความบาปผิดของเราทุกคน 자, 우리의 죄악을 누구에게 넘겼어요? ความบาปของเราได้วางไว้ที่ใครครับ 프라짜오 송롱본 탄이라고 그랬어요. ในนี้บอกว่าพระเจ้าทรงวางลงบนท่านครับ 내 죄를 누구에게 옮겨놨다고요? ความบาปได้ย้ายไปที่ใคร 예수님. พระเยซู 자, 다시 얘기합니다. พูดอีกครั้งนะครับ 예수님이 그 아이를 불 속에 있는 아이를 เด็กที่อยู่ในกองในเพิงไฟ 거기서 꺼집어냈다는 것은 การที่พระเยซูได้ช่วยเขาออกมา 네가 불타야 될 거 การที่เธอจะถูกไฟเผา 내가 대신 탈게. ฉันเนี่ยจะถูกเผาแทน 그 말 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 이 아이가 불타야 되는데 จริงๆ แล้วเด็กเนี่ยจะต้องถูกไฟเผา 그 죄값 ความบาปนั้น 누가 짊어지겠다고요? ใครจะเป็นคนแบกครับ 예수님이 짊어지겠다는 거예요. พระเยซูจะเป็นคนแบก 4절 읽어봐요. ลองอ่านในข้อที่ 4 ครับ 그는 실고 우리의 질고를 지고 그랬어요. แน่ทีเดียวท่านได้แบกความเจ็บไข้ของเราทั้งหลาย 내가 죄의 짐을 지어야 될 것을 ความเจ็บไข้ที่เราจะความบาปที่เราจะต้องแบก 누가 짊어진다고요? ใครเป็นคนแบกแทนครับ 예수님이. พระเยซูครับ 예수님이 왜 그곳에 오셨습니까? พระเยซูมาที่นี่ทำไมครับ
야, 네가 불타 죽어야 될 게 아니고 ไม่ใช่ว่าเธอจะถูกไฟเผาตาย 내가 대신 타 เดี๋ยว 죽을게. ฉันจะถูกเผาแทน 네가 죄 때문에 죄를 짊어지고 있는데 เพราะว่าความบาปเธอกำลังแบกรับความบาป 내가 อยู่ 짊어질게. เดี๋ยวฉันจะแบกแทน 그러고 예수님 오신 거예요. พระเยซูถึงได้มาครับ 그래서 그 예수님 십자가에서 이 아이가 죽어야 될 심판을 누가 받았습니까? ที่ไม้กางเขนครับการพิพากษาที่เด็กคนนั้นจะต้องได้รับใครเป็นคนรับแทนครับ 예수님이 받았다는 거죠. พระเยซูได้รับแทนไปแล้วครับ 자, 여기서 중요한 것은 뭐냐면 สิ่งที่สำคัญนะครับ 요한복음 3장 읽겠습니다. จะขออ่านในยอห์นบทที่ 요한복음 3장 16절. 3ในยอห์นบทที่3ข้อที่16, 17, 18 읽겠습니다. ในยอห์นบทที่3ข้อที่16 17แล้วก็18นะครับเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์เพราะว่าพระเจ้าทรงให้พระบุตรเข้ามาในโลกมิใช่เพื่อพิพากษาลงโทษโลกแต่เพื่อช่วยกู้โลกให้รอดโดยพระบุตรนั้น ผู้ที่วางใจในพระบุตรก็ไม่ต้องถูกพิพากษา 자, ลงโทษ 18절 여기서 ในข้อที่18นะครับ 푸티 왕자의 나이 프라예수예요. คนที่วางใจในพระเยซู 그 사람 마이똥 깜피팍사예요. ก็คือจะไม่ต้องถูกพิพากษาลงโทษ 왜요? ทำไมครับ 내가 받아야 될 심판. เพราะว่าการพิพากษาที่เราจะต้องได้รับ 예수님이 받았으니까 เพราะพระเยซูได้รับไป 나에게는 심판이 없다. การพิพากษานี้ไม่มีแก่เรา 이게 예수님 믿는 거예요. อันนี้คือการเชื่อพระเยซูครับ 이게 왕자의 프라예수예요. นี่คือการวางใจในพระเยซู 근데 예수님을 믿지 않는다는 것은 การที่ไม่เชื่อวางใจในพระเยซู 내가 뭐 큰 죄를 진 것도 없는데 ฉันไม่ได้ทำบาปอะไรใหญ่โต 내가 왜 지옥에 가? ฉันจะไปนรกทำไม 그 사람 술 취해 있어요. อันนั้นคือคนที่เมาเหล้าอยู่ครับ 그리고 자기가 심판 받을 거라고 생각을 안 하는 거라. แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะต้องได้รับการพิพากษา 자기는 이미 넘어졌는데 ตัวเองเนี่ยล้มลงแล้วครับ 이미 불구덩이에 던져졌는데 ถูกโยนลงไปในไฟ 자기는 그럴 사람이 아니라고 생각하는 거라. แต่ก็ยังคิดว่าตัวเองไม่ใช่คนแบบนั้น 그러니까 그 사람은 예수님을 믿어요, 안 믿어요? คนนั้นเชื่อในพระเยซูไหมครับ 안 믿어요. ไม่เชื่อครับ 그 사람은 어떻게 된다고요? คนแบบนั้นจะเป็นยังไงครับ 심판을 받는다 그랬어요. จะได้รับการพิ 자, พากษา 18절 더 읽겠습니다. จะขออ่านต่อในข้อที่18นะครับ ส่วนผู้ที่มิได้วางใจก็จะต้องถูกพิพากษาลงโทษอยู่แล้ว เพราะเขามิได้วางใจในพระนามพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า 왜 심판을 받는다고요? ทำไมถึงได้รับการพิพากษานะครับ 예수님을 믿지 않는 거라. เพราะว่าไม่เชื่อในพระเยซู 에이, 내가 큰 죄를 진 것도 아닌데 ฉันไม่ได้ทำความบาปอะไร 내가 ใหญ่ 왜 โต 지옥에 가겠어? ฉันจะไปนรกทำไม 그 사람은 예수님을 필요로 하지도 않는 거라. คนนั้นเนี่ยไม่ได้จำเป็นจะต้องการพระเยซู 예수님을 믿지 않는 거라요. ก็คือไม่เชื่อพระเยซู 그 사람은 심판을 받는데 คนนั้นเนี่ยจะได้รับการพิพากษา 자기는 심판을 안 받는다고 생각하는 거라. แต่ตัวเองเนี่ยไม่เชื่อว่าตัวเองจะได้รับการพิพากษา 그게 술에 취한 사람입니다. อันนั้นคือคนที่เมาเหล้าครับ 왜 지옥에 갑니까? ทำไมถึงไปนรก 자기를 착하다고 믿고 เพราะเชื่อว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนดี 자기는 심판을 안 받을 거라고 생각하고 เชื่อว่าตัวเองไม่ต้องการคำพิพากษา 막 높은 돛대 위에서 누워서 편안히 잠자고 있는 거예요. นอนอย่างสบายอยู่บนเสากลางใบครับ 자기도 거기서 떨어져 가지고 죽을 사람인데 จริงๆแล้วถ้าตกลงมาคือคนที่จะตายครับ 자기는 그럴 사람이 아니라고 믿으니까 แต่เพราะว่าเชื่อว่าตัวเองไม่ใช่คนแบบนั้น 또 술을 찾아요. ก็ไปหาเหล้าอีก 사단이 우리를 그렇게 속인다는 겁니다. มารซาตานก็ได้หลอกเราแบบนี้ 귀신 들린 사람들은 그 생각을 믿고 คนที่ถูกผีเข้าสิงเนี่ยเชื่อความคิดนี้ครับ 자기 생각만 믿지 하나님 말씀을 절대로 안 믿는다는 거죠. เชื่อแค่ความคิดของตัวเองแต่ไม่เคยเชื่อพระคำของพระเจ้า 자, 다시 돌아갑시다. กลับไปนะครับ 잠언 24장 16절. ในสุภาษิตบทที่ 24 ข้อที่ 예수님이 자, 의인은 7번 넘어져도 일어난다고 그랬어요. 16 ได้บอกว่าคนชอบทำเนี่ยถ้าล้ม7 ครั้งก็จะลุกขึ้น 그것처럼 เหมือนกันครับ 마가복음 9장에서 ในมาระโกบทที่ 27절에서 어떻게 기록됐다고요? 9 ในข้อที่ 27 ได้บันทึกไว้ว่ายังไงครับ 예수님이 그 사람을 그 아이를 일으켰어요. พระเยซูเนี่ยเป็นคนจับมือพยุงเด็กนั้น
일으켰다는 건 뭘 얘기하냐면 การพยุงเด็กนั้นคือยังไงครับ 예수님이 죄를 짊어지고 십자가에 돌아가셨어요. พระเยซูเนี่ยได้แบกรับความบาปแล้วก็สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน 그래서 무덤에 3일 동안 갇혀 있었어요. แล้วก็ถูกขังอยู่ในหลุมฝังศพเป็นเวลา3 วัน 3일 만에 살아났어요. แล้วภายใน3 วันนั้นก็ได้ฟื้นคืนพระช 그건 นม์อีก 뭘 ครั้ง 비유해요? เปรียบเทียบกับอะไรครับ 예수님이 죗값을 다 지불했다. พระเยซูเนี่ยได้จ่ายค่าของความบาปทั้งหมด 이제 แล้ว 살아났다. และได้มีชีวิต 감옥에 갔다가 나왔다면 ถ้าเกิดว่าเข้าคุกไปแล้วออกมาครับ 죗값을 지불하고 나왔다는 거예요. หมายถึงว่าจ่ายค่าความบาปแล้วออกมาแล้ว 예수님 십자가에 돌아가셔가지고 무덤에 3일 동안 갇혔어요. การที่พระเยซูสิ้นพระชนม์และถูกขังเอาไว้ใน 근데 หลุมฝังศพ 살아났어요. และได้ฟื้นออกมาอีกครั้งหนึ่ง 왜 살아났습니까? ทำไมถึงฟื้นคืนครับ 자, 로마서 4장 읽겠어요. จะขออ่านในโรมบทที่ 4 ครับ 25절. โรมบทที่ 4 ข้อที่ 25 ครับ 예수는 우리의 범죄함을 위하여 내어줌이 되고 또한 우리를 의롭다 하심을 위하여 살아났느니라. คือพระเยซูผู้ทรงถูกอายัดไว้ให้ถึงสิ้นพระชนม์แล้ว เพราะการล่วงละเมิดของเรา และได้ทรงฟื้นจากความตายเพื่อให้เราเป็นคนชอบธรรม 예수님 왜 살아났어요? พระเยซูได้ฟื้นขึ้นมาจากความตายเพราะอะไรครับ 푸어하이라오 뺀 콘첩탐이에요. เพื่อให้เราเป็นคนชอบธรรมครับ 그러면 그 아이가 어떻게 살아났어요? เด็กคนนั้นฟื้นคืนมาได้ยังไงครับ 예수님이 손을 잡아가지고 พระเยซูเนี่ยจับมือของเขา 일으켰다는 거예요. แล้วก็พยุงขึ้น 사망에서 나오게 했다는 거예요. คือได้ให้เขาออกมาจากความตาย 그것처럼 เหมือนกันครับ 우리가 사망을 못 이깁니다. พวกเราไม่สามารถเอาชนะความตาย 죄를 못 이깁니다. ไม่สามารถเอาชนะความบาป 예수님이 우리 죄를 대신해서 죽으셨습니다. พระเยซูเนี่ยได้สิ้นพระชนม์เพราะแทนความบาปของเรา 그래서 무덤에 3일 갇혔습니다. และได้อยู่ในหลุมฝังศพเป็นเวลา3 วัน 그래서 살아났어요. แล้วก็ได้ฟื้นจากความตาย 뭘 위해서 살아났습니까? ฟื้นจากความตายเพื่ออะไรครับ 푸하이라오 뺀 콘첩탐이에요. เพื่อให้เราเป็นคนชอบธรรมครับ 그래서 의인은 7번 넘어져도 일어난다는 얘기는 การที่บอกว่าคนชอบธรรมล้ม7 ครั้งก็ลุกขึ้น 예수님을 믿는 사람들은 คนที่เชื่อในพระเยซู 예수님이 내가 심판을 대신해 가지고 พระเยซูเนี่ยได้รับการพิพากษาแทน 죽음에서 เรา 나를 살려놨다. แล้วก็ช่วยฉันออกมาจากความตาย 그래서 내가 일어난 거다. ฉันเลยลุกขึ้น 내가 스스로 일어난 게 아니고 ไม่ใช่ว่าฉันลุกขึ้นด้วยตัวเอ 그게 ง 의인이에요. อันนั้นคือคนชอบธรรมครับ 근데 악인은 แต่คนชั่วร้าย 자기가 죄를 이기려고 하고 พยายามที่จะเอาชนะความบาปด้วยตัวเอง 자기는 뭐 큰 죄인도 아니라고 생각하고 แล้วก็คิดว่าตัวเองไม่ใช่คนที่บาปอะไร 이미 ใหญ่โต 사망이 왔는데도 จริงๆ ความตายมาถึงแล้ว 사망이 ครับ 온 줄도 모르고 ไม่รู้ว่าความตายมาถึง 술에 취한 사람들은 그런다는 거죠. คนที่เมาเหล้าเนี่ยเป็นคนแบบนั้นครับ 아니 지금 당구 치다가 엉덩이가 지금 바지가 다 난로에 타버렸는데 ถ้าเกิดว่ากำลังแทงสนุกอยู่ แล้วก็ที่ก้นเนี่ยไปโดนกับฮีตเตอร์แล้วก็ถูกเผาไปหมดแล้ว 바지가 타버렸어요. กางเกงก็เผาถูกไหม้ไปหมดแล้ว 근데 술에 취해 있으니까 แต่เพราะว่าเมาอยู่ 모르는 거라. ก็เลยไม่รู้ครับ 내 생각에 취해 있고 내 자만에 취해 있는 사람들은 สำหรับคนที่มัวเมาอยู่ในความคิดหรือความเย่อหยิ่งของตัวเอง 이미 사망이 왔는데 ความตายมาถึงแล้ว 온지도 모르고 แต่ไม่รู้ว่ามาถึงแล้ว 하나님 나를 여기 살려주세요. พระเจ้าช่วยฉันจากตรงนี้ที 이런 말도 안 하는 ก็คือ 거라. ไม่พูดคำนี้ด้วยซ้ำครับ 그러니까 넘어질 수밖에 없고 지옥에 갈 수밖에 없는 거예요. ก็เลยได้แต่จะต้องล้มลงและสุดท้ายก็ไปนรก 예수님을 믿지 เพราะ 않으니까 ว่าไม่เชื่อในพระเยซู 그 사람은 심판을 받는다는 거예요. คนนั้นเลยได้รับการพิพากษา 그래서 시편 1편 5절에서 ในในสดุดีบทที่1ข้อที่ 악인은 심판을 견디지 못한다고 그랬어요. 5ได้บอกว่าคนอาธรรมไม่สามารถที่จะทนต่อการพิพากษา 그 콘추어라이예요. คนชั่วร้ายครับ 그 사람은 심판을 못 이기는데. ไม่สามารถเอาชนะคำพิพากษา 근데 ได้ 자기는 심판을 이길 것 같은 생각. แต่คิดว่าตัวเองสามารถเอาชนะการพิพากษาได้ 그게 진짜 악한 사람인데 อันนั้นคือคนที่ชั่วร้าย 자기는 악한지도 몰라요. แต่ไม่รู้ว่าตัวเองชั่วร้าย 그러니까 예수님을 믿으려고 하는 생각도 없는 거지. ก็เลยไม่ได้มีความคิดที่จะเชื่อพระเยซู 우리 모든 인간들은 มนุษย์เราทุกคนครับ 죄가 죄인으로 태어났고 เกิดเป็นคนบาป 죄의 삭은 사망이기 때문에 เพราะว่า
ค่าจ้างของความบาปคือความตาย 모든 사망이 모든 사람에게 일어났습니다. 사망이 모든 사람에게 이르렀습니다. ความตายเนี่ยได้มาหาทุกคนแล้วครับ 근데 이 사실을 깨닫는 사람, แต่คนที่รู้ถึงความจริงนี้ 이 사람은 예수님을 필요로 하고 คนนั้นเนี่ยจะต้องการพระเยซู 이걸 깨닫지 못하는 사람들은 สำหรับคนที่ไม่เข้าใจถึงสิ่งนี้ 예수님을 믿으려고 하지 않죠. ก็ไม่อยากที่จะเชื่อพระเยซู 그 사람들이 진짜 악한 사람이에요. คนนั้นคือคนที่ชั่วร้ายครับ 근데 자기가 악한 줄도 모르고 แต่ไม่รู้ว่าตัวเองชั่วร้าย 자기를 믿는 마음으로 세상을 살아가고 있는데 แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยใจที่เชื่อตัวเอง 제가 이런 말씀을 이렇게 준비하면서 ผมได้เตรียมพระคำนี้ครับ 내가 이 복음을 만나지 않았다면 ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้พบกับข่าวประเสริฐ 이 교회를 만나지 않았다면 ไม่ได้เจอกับคริสตจักรนี้ 이 악한 사람처럼 살다가 ผมคงใช้ชีวิตเหมือนคนชั่วร้าย 영원히 멸망을 당할 수밖에 없었다. แล้วก็คงได้แต่เจอกับความพินาศชั่วนิรันดร์ 근데 내가 교회를 만나고 복음을 들을 수 있었다는 การ 것은 ที่ฉันได้เจอกับที่โบสถ์แล้วได้ฟังข่าวประเสริฐ 기적 같은 일이다. เป็นเหมือนเรื่องมหัศจรรย์ 이 사실을 이 성경을 통해서 깨달을 수 있다. สามารถเข้าใจสิ่งนี้ผ่านทางพระ 이 คัมภี 사람이 ร์ 진짜 지혜로운 사람이에요. คนนี้คือคนที่มีสติปัญญา 자, 그래서 성경에 다시 잠언 24장으로 가겠습니다. จะขอกลับไปที่สุภาษิตบทที่ 24 นะครับ 24장 3절에서 ในบทที่ 24 ข้อที่ 집은 지혜로 말미암아 건축되고 그랬어요. ได้บอกว่าเรือนนั้นเขาสร้างกันด้วยปัญญา 우리 인생의 집, ชีวิตของเราที่เรียกว่าบ้าน 그 집은 뭘로 건축이 된다고요? สร้างด้วยอะไรครับ 이 지혜, สติปัญญาครับ 이 예수님이에요. ก็คือพระเยซูครับ 예수님으로 말미암아 지어지는 겁니다. ก็จะถูกสร้างด้วยพระเยซู 여러분 인생, 여러분의 능력대로 될 것 같습니까? ชีวิตของคุณเนี่ยคุณคิดว่ามันจะเป็นไปตามความสามารถของคุณไหมครับ 안 돼요. ไม่ได้ครับ 야, 하나님이 나의 집을 예수님으로 말미암아 지어주는구나. พระเจ้าเนี่ยสร้างบ้านของฉันด้วยพระเยซู 그리고 내 안에 방들 성경 말씀으로 나를 가득 채우는구나. แล้วในห้องต่างๆเนี่ยก็จะเติมเต็มไปด้วยพระคำของพระเจ้า 4절에 그런 말들이에요. ในข้อ 4 มีบอกไว้ค 방들은 รับ 지식으로 말미암아 각종 귀하고 아름다운 보배를 채우게 되었느니라. โดยความรู้บรรดาห้องก็เต็มไปด้วยความมั่นคงรวงประเสริฐและเพลิดเพลินทั้งสิ้น 성경을 통해서 하나님 주신 말씀, พระคำที่พระเจ้าให้ผ่านทางพระคัมภี 그 ร์ 말씀 하나가 내 마음을 가득 채우는 거라. และพระคำนั้นก็จะเต็มในใจของเรา 그 사람은 보배예요. คนคนนั้นคือเป็นทรัพย์สมอัญมณีล้ำค่าครับ 진짜 귀한 사람이에요. เป็นคนที่มีค่าครับ 이건 인간 스스로 그런 사람이 되는 게 아니고 ไม่ใช่ว่ามนุษย์เราจะเป็นอย่างนั้นได้ด้วยตัวเอง 하나님으로 말미암아 ผ่านทางพระเจ้า 그런 사람이 된다는 것입니다. ก็จะกลายเป็นคนแบบนี้ครับ 내가 이런 교회 안에서 이런 말씀을 말할 수 있다는 게 너무 감사합니다. ผมรู้สึกขอบคุณที่ผมได้พูดพระคำแบบนี้ที่อยู่ในโบสถ์แห่งนี้ครับ 여러분이 또 이런 말씀을 들을 수 있다는 것은 และการที่ทุกคนได้ฟังพระคำแบบ 이 นี้ 기적 같은 일입니다. คือเป็นเหมือนเรื่องที่เป็นปาฏิหาริย์ครับ 오늘 여기까지 วันนี้ 하겠습니다. ขอเท่านี้ครับ 기도 한번 드리겠습니다. ขออธิษฐานครับ 우리가 술에 취해서 살아왔습니다. พวกเราได้ใช้ชีวิตเหมือนกับคนเมาเหล้าค 내가 รับ 어떤 사람이들 정확히 모르고 ไม่รู้อย่างชัดเจนว่าเราเป็นคนแบบไหน 너무나 거만한 가운데 살아왔습니다. และใช้ชีวิตอยู่ในความเย่อหยิ่ง 그러나 진짜 하나님 말씀 앞에 나를 돌이켜 보면 ถ้าเกิดว่าย้อนดูตัวเองผ่านทางพระคำของพระเจ้า 당연히 멸망당해야 되고 จะต้องเจอกับความพินาศ 버려져야 될 사람입니다. และเป็นคนที่จะต้องถูกทิ้ง 그러나 예수님이 오셔서 แต่เพราะว่าพระเยซูได้ลงมา 내 손을 잡아주셨습니다. และได้จับมือของพวกเรา 나를 멸망의 구덩이에서 건져주셨습니다. และได้ช่วยเราออกมาจากความตาย 내가 받아야 될 심판 การพิพากษาที่เราจะต้องได้รับ 예수님이 대신 받아주셨습니다. พระเยซูได้รับไปแทน 그 예수님의 사랑을 생각할 때 ตอนที่คิดถึงความรักของพระเยซู 너무 감사합니다. รู้สึกขอบคุณมากครับ 이걸 정확히 깨닫는 사람, สำหรับคนที่รู้สิ่งนี้อย่างชัด 이 เจน 사람은 의인입니다. คนนั้นคือคนชอบธรรม 그 사람은 7번 넘어진다 해도 ต่อให้คนคนนั้นล้มลง7 ครั้ง 예수님 우리를 일으켜 주시고 พระเยซูจะพยุงให้ลุก 우리를 ขึ้น 보호해 주시기 때문에 เพราะพระองค์ทรงปกป้อง 이제 두려워할 것이 없습니다. ไม่มีอะไรจะต้องกลัวครับ 제가 그런 예수님 안에 산다는 것이 너무 감사합니다. ผมรู้สึก
ขอบคุณที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในพระเยซู 오늘 우리가 이런 말씀을 나눴는데 วันนี้พวกเราได้แบ่งปันพระ 이 คำ 말씀이 우리 마음 깊숙이 새겨질 수 있도록 축복해 주시기를 ขอ 바랍니다. ให้พระองค์ให้พระพรให้พระคำเหล่านี้สลักอยู่ในใจของพวกเรา 하나님을 찬양합니다. ขอสรรเสริญพระเจ้าครับ 예수님의 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아. อาเมน